คือถึงแม้เราเป็นจังหวัดเล็กๆเนี่ยแต่ในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ติด1 ใน 5ของประเทศแต่ก่อนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์มันถึงขนาดสมมติเล่าให้กับคนเด็กๆรุ่นนี้ฟังเหมือนอ่างทองคำปรากฏว่าเมื่อวันที่1 มีนาคมปีพุทธศักราช 2554 ไม่นานมานี้เองก็ปรากฏว่าเกลือทะเลได้ตาลงในพระราชกิจจานุเบกษาจัดว่าเป็นสินค้าเกษตรและผมจากเดิมเนี่ยเป็นนายเมืองก็กลายเป็นเกษตรกรอย่างสมบูรณ์แผนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศมุ่งหมายให้สมุทรสาครเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์รองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่พุทธศักราช 2520 เป็นต้นมาภาพความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนคือสมุทรสาครกลายเป็นจุดหมายของผู้คนจากหลากหลายพื้นที่และบางส่วนเมื่อตั้งตัวได้ก็กลายเป็นพลเมืองของสมุทรสาครดำรงอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมและมีการปรับตัวท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์การประกอบอาชีพของชาวนาเกลือชาวประมงรวมทั้งชาวสวนมะพร้าวที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมธรรมชาติและต้นทุนการผลิตที่ไม่สามารถควบคุมได้ส่งผลให้อาชีพเหล่านี้เริ่มลดบทบาทและอาจหมดความสำคัญลงไปได้ในอนาคตหากแต่ปัจจุบันชาวประมงชาวนาเกลือและชาวสวนมะพร้าวก็มีการปรับตัวและต่อยอดจากต้นทุนเดิมเพื่อให้อยู่รอดในสภาวะเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ในปัจจุบันกรณีพร้าวหอมคาเฟ่ชาวสวนมะพร้าวรุ่นที่ 3 อย่างคุณวุฒิเจ้าของกิจการพร้าวหอมคาเฟ่เป็นการต่อยอดธุรกิจสวนมะพร้าวของครอบครัวโดยปรับสวนมะพร้าวเป็นร้านอาหารแม้ว่าสวนมะพร้าวจะเข้าถึงได้ยากแต่คุณวุฒิก็อาศัยโซเชียลมีเดียในการประชาสัมพันธ์กับคนรุ่นใหม่ซึ่งสอดคล้องกับยุคสมัยและยังรักษาอาชีพดั้งเดิมของครอบครัวไว้ได้เอาง่ายๆตั้งแต่จำความได้เกิดมาเนี่ยคือปู่ย่าก็อยู่ทำกับสวนมะพร้าวมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นตัดเองรับเองขายเองส่งเองทุกอย่างเลยต้องบอกว่าเราก็คือหลังจากปู่ย่าแล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เจริญรอยตามมาอยู่กับมะพร้าวมาตลอดซึ่งเราก็คือต้องบอกตรงว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับที่ต้องเจริญรอยตามต่อไปคือแนวคิดเนี่ยคือเริ่มต้นคือพ่อแม่ก็มีไอเดียตรงนี้ด้วยแล้วเราก็มีไปทำร้านสเต็กตรงนั้นก็เลยเหมือนเอากลับมาชนกันมาแมทกันแล้วอย่างอื่นก็คือเพิ่มเติมหลังจากที่เราไปเซอร์เวย์ด้วยเพื่อหาประสบการณ์เพราะว่าประสบการณ์เราไม่มีเลยทางด้านร้านแบบนี้ไม่มีเลยเป็นศูนย์เลยแต่ก็ไม่ได้กลัวเลยว่าเดี๋ยวเอามาดัดแปลงเพราะว่าส่วนใหญ่เราคิดว่าคนส่วนใหญ่ชอบเที่ยวกับธรรมชาติในแบบนี้และอย่างบ้านแพ้วเราค่อนข้างโดดเด่นกับเรื่องมะพร้าวอยู่แล้วในตอนนั้นก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ข้างในเนี่ยถ้าโปรโมทไม่ดีเนี่ยการโฆษณาไม่ดีเนี่ยมันยากแน่แต่ผมก็ไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมพอเริ่มค้าขายเริ่มทำเนี่ยผมไม่กลัวแล้วผมเริ่มอยู่กับเป็นแล้วก็พยายามที่จะศึกษาเข้ามาโดยตลอด ก
นอกจากการปรับตัวของผู้ประกอบการรุ่นใหม่แล้ว การนำวัตถุดิบจากท้องทะเลและสวนมะพร้าวมาแปรรูปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าให้สอดคล้องกับพฤติกรรมการบริโภคสินค้าของสังคมสมัยใหม่เช่นการทำน้ำตาลมะพร้าวน้ำช่อดอกมะพร้าวไซรัปจากน้ำตาลมะพร้าวเกลือสปาผลิตภัณฑ์เกลือเสริมความงามในรูปแบบต่างๆนอกจากนี้ภาคประชาชนยังมีการรวบรวมองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ผู้คนวิถีชีวิตภูมิปัญญาด้านต่างๆเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเช่นบ้านท่าฉลอมศูนย์การท่องเที่ยวและกิจกรรมชุมชนในท่าฉลอมเป็นหนึ่งในโครงการเพื่อชุมชนของสมุทรสาครพัฒนาเมืองนำเสนอเรื่องราวชุมชนชาวประมงบ้านท่าฉลอมเก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือประมงในอดีตอีกทั้งยังเป็นพื้นที่เชื่อมต่อของชุมชนกับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้ามาในพื้นที่โรงเรียนนาเกลือตำบลพันท้ายนรสิงห์เป็นศูนย์เรียนรู้ที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของคุณเลอพงษ์จันทองปราชญ์ท้องถิ่นที่ต้องการรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำนาเกลือสมุทรและยังริเริ่มพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนโรงเรียนนาเกลือของเราที่ได้สร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่เกิดจากความรู้สึกของผมที่ผมเองได้เห็นวิถีชีวิตอาชีพการทำนาเกลือของเราเนี่ยลดลงทุกวันผมก็เลยปรึกษาหารือกับพี่น้องเกษตรกรบางรายก่อนนะครับว่าเราน่าที่จะสร้างสถานที่สักแห่งหนึ่งแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมอาชีพเป็นศูนย์เรียนรู้นะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กรุ่นใหม่ให้คนรุ่นเก่าเนี่ยได้รับทราบว่าไอ้เกลือเนี่ยมันทำยังไงแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรนะครับน่าจะอนุรักษ์เอาไว้พอคิดเสร็จก็เริ่มลงมือครั้งแรกก็เป็นหลังคามุงจากเล็กๆก็มีการบรรยายให้ความรู้กระบวนการขั้นตอนการผลิตเกลือทะเลตั้งแต่กระบวนการเอาน้ำทะเลมาสู่กระบวนการหมุนเวียนนะครับก็สร้างเป็นจะมีเนื้อที่ประมาณ6 กระทง 6 ไร่นะครับก่อนเกษตรกรจะขายน้ำจากนาเชื้อเข้าสู่ในนาปงหรือนาวาเขาต้องกิ้งกดดันให้ท้องแข็งเลยเหยียบไม่จมนะเวลาเก็บเกลือเนี่ยดินจะไม่ขึ้นพอไข่ก็นาเชื้อเข้ามาปั๊บมันก็เกิดดอกก็จะลอยอยู่บนผิวน้ำก็กระทบกระสายลมก็จมลงกลายเป็นเม็ดแดดแรกก็เหมือนน้ำตาลทราย5 แดดก็เอาไปทำกะปิทำน้ำปลา10 แดดก็เอาไปดองผักดองปลา15 แดดก็เข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมเป็นโรงงานกระจกโรงงานกระดาษโรงน้ำแข็งอีกส่วนหนึ่งก็ไปทำยาสีฟันทำสบู่พวกนี้ก็จะเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมนอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้อื่นๆเช่นกลุ่มต่อเรือจำลองตำบลบางย่าแพรกกลุ่มวิสาหกิจกะปิเรือไทยตำบลบางกระเจ้ากลุ่มอาชีพเครื่องเบญจรงค์บ้านดอนไก่ดีกลุ่มมะพร้าวแปลงใหญ่บ้านโรงเข้อนาคตสมุทรสาครอาจไม่ใช่ภาพจำที่ทุกคนรู้จักอีกต่อไปแต่เป็นสมุทรสาครในภาพลักษณ์ใหม่ที่ยังเป็นจังหวัดที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศในอันดับต้นๆควบคู่กับการใช้ทรัพยากรทางวัฒนธรรมบนพื้นฐานการพัฒนา